เป็นรถไฟอาจจะไปลพบุรีนะครับSRT ย่อมาจาก State Railway of Thailand การรถไฟแห่งประเทศไทยอาจจะมีรถไฟเชื่อมระหว่างภาคอีสานกับภาคตะวันออกนะครับ ผู้โดยสารโปรดทราบเพื่อความปลอดภัยในขณะใช้บันไดเลื่อนโปรดจัดราวบันไดขอบคุณค่ะ For attention please, for your safety when using the escalator, please hold the handrail. Thank you. อันนี้ผมอยู่สถานีรถไฟ MRT สายสีชมพูนะครับระหว่างปากเกร็ดมีนบุรีรถไฟกำลังมานี่เป็นรถล้อยางมันก็จะเด้งๆหน่อยนะเรียกรถไฟโมโนเรลเราดูใช้เวลาเดินทางกี่นาทีทำไมเขาเรียก MRT ก็มาเลย Mass Rapid Transit มาแล้วครับ
มันจะโยกเลยนะ